รีวิวคอนโดหรูย่านบางพลีฉบับน้องแมวอ้วนก็ขึ้นได้แม่ซื้อตามไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะรุ่นนี้ใช้มาแล้ว2ปีนะคะแข็งแรงทนทานมากๆดีไซน์สวยทรงมินิมอลสูงถึง140เซนติเมตรหนูชอบตรงที่มีแคปซูลอวกาศโปร่งแสงเป็นอะคริลิก2ชั้นหลุมแบบนี้แยกกับน้องส่วนหนูชอบความสูงแบบนี้สูงดีได้มองวิวข้างบนได้ง่ายดูส่วนเต้ชอบลูดเสาเชือกปานแข็งแรงนะทนเล็บเต้มากๆแม่อย่างเราก็ภูมิใจซื้อของมาให้เด็กๆได้ใช้เด็กๆชอบกันทุกตัวเลยค่ะแม่คนไหนกำลังลังเลว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีนี่คือเสียงยืนยันของลูกๆของเราค่ะรับน้ำหนักได้เยอะน้องแมว 3-4 ตัวก็ไหวค่ะแม่จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ